วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาสูตรเคฟเย็นกุ้ยหอมคลีนหรือโรคาร์บมาฝากกันนะคะซึ่งเมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะนัวด้วยวิปปิ้งครีมนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะขั้นตอนแรกเราจะใช้ไข่ไก่1ฟองค่ะตีไข่ไก่นะคะกับสารแทนความหวานอีก1ช้อนชาค่ะให้เข้ากันนะคะจนไข่เปลี่ยนสีค่ะหลังจากนั้นใส่แป้งอัลมอนด์ลงไปนะคะจำนวน2ช้อนโต๊ะค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะและตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะและตามด้วยนมอัลมอนด์คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเราจะไปคล้ายกระทะแบบนี้กันโดยที่เราจะใช้น้ำมันทาลงไปก่อนนะคะหลังจากนั้นเทลงไปค่ะและกลิ้งนะคะเหมือนกับไข่และไส้ของเรานั่นเองค่ะกลิ้งให้ทั่วๆนะคะมันก็จะได้เป็นแผ่นบางๆแล้วหลังจากนั้นนะคะปิดฝานะคะทอดด้วยไฟต่ำๆเลยนะคะแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าขอบเนี่ยจะต้องเลาะออกนะคะขอบจะแข็งๆหลังจากนั้นเราเอาออกมาค่ะพักให้เย็นเลยค่ะระหว่างนั้นเราไปตีวิปปิ้งครีมกันเลยค่ะเราจะใช้วิปปิ้งครีมนะคะแบบนี้นะคะใส่ลงไปในถุงเลยค่ะรอไปบีบกันเลยค่ะเสร็จแล้วเราเริ่มมาบีบกันนะคะให้เป็นวงกลมแบบนี้ก่อนค่ะและจับกล้วยหอมใส่ตรงกลางค่ะหลังจากนั้นเราวิปปิ้งครีมนะคะทับไว้อีกค่ะทับไปนะคะแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะค่อยๆนะคะประคองมาอย่างนี้นะคะให้เป็นทรงในลักษณะอย่างนี้ค่ะจับน้องเข้าตู้เย็นค่ะทิ้งไปประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วเรามาตัดกันนะคะนี่ไงค่ะเราจะได้เคฟเย็นกุ้ยหอมแสนอร่อยทำง่ายๆนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ